ครับวันนี้จะมารีวิวนะครับการแปลงสัญญาณใหม่นะฮะย้ายเสานะครับซึ่งไม้ตัวนี้เป็นไม้ตัวรุ่นเก่าของผมนะฮะที่ผมใช้อยู่นะครับไม่มีตัวย้ายสายสัญญาณหรือว่าเสาไปไว้ข้างหน้านะครับไปไว้ข้างหน้าซึ่งผมไปหาซื้อแล้วนะครับไม่มีชุดย้ายครับมีแต่ของรุ่นใหม่ๆนะฮะอย่างเช่นพวกตัวยูโรอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยนะทำการซื้อมาดัดแปลงนะครับถ้ามีก็แพงมากนะฮะถามที่ร้านแล้วนะครับแต่ว่าลักษณะนะครับเป็นเกี่ยวนะฮะตัวนี้จะเป็นเกี่ยวของมันนะฮะไม่มีนะครับไม่มีเป็นตัวแยกออกไปนะครับทั้งสองข้างนะครับก็เลยนะฮะซื้อหัวนี้นะครับมาแปลงนะฮะแล้วก็สายครับเอามาตัดแบ่งนะครับก็ซื้อมาเมตรนึงจะแบ่ง50นะครับก็ซึ่งอุปกรณ์นะครับก็มีดังนี้นะครับตัวนี้นะครับชุดนี้ครับก็เป็นตัวนะที่จะต่อออกไปหาสัญญาณข้างนอกนะครับตัวนี้นะครับที่ผมทำใส่สายไว้แล้วนะครับใส่ที่ไมค์ที่ตัวรับนะฮะตัวแม่ตัวสัญญาณรับนะครับสองข้างนะครับซึ่งผมทำไปแล้วนะครับแต่ยังไม่เสร็จครับตอนนี้ฝนตกนะยังประกอบไม่ได้ไฟฟ้าดับนะครับยังไม่ได้เจาะแท่นหน้านะฮะนี่ครับปลายสายนะครับซึ่งผมจะเอาไปนะครับออกด้านหน้านะครับของเหล็กนะครับเดี๋ยวสายเส้นนี้นะครับเส้นนี้ที่ปอกไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เชื่อมนะยังไม่ได้บัดกีนะครับจะบัดกีนะครับใส่กับตัวนี้นะครับหนึ่งชุดนะครับแล้วเสร็จแล้วนะฮะถ้าเสร็จแล้วก็เอาชุดที่เชื่อมชุดนี้นะครับมาเสียบนะครับเป็นเขี้ยวนะไม่ใช่เป็นเกลียวนะครับมันไม่มีนะครับถ้าเป็นเกลียวมีผมก็ใช้แค่ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นเกลียวมาต่อที่นี่นะครับที่ปลายสายเนี่ยก็ได้เลยครับแล้วเอาสัญญาณของหลักสัญญาณเสียบนะครับก็เสร็จแล้วแต่ตอนนี้ที่ร้านนะค้นหาทั้งร้านไม่มีครับ AI ก็ไม่มีนะครับแล้วก็ชุมพลนะฮะนครสวรรค์ก็ไม่มีนะครับหากันทั้งร้านก็เลยจำเป็นนะครับจะต้องใช้ตัวแปลงหลายตัวนะครับซึ่งก็มีตอนนี้นะครับเป็นตัวแปลงนะครับสมมติว่าเราเชื่อมแล้วบัดกีแล้วแต่ว่าผมยังไม่บัดกีเพราะต้องลงแท่นก่อนนะต้องเจาะลงแท่นนะครับแล้วก็มันจะเสียบเข้ามานะครับสมมติว่าเราบัดกีแล้วนะครับตัวนี้คือเป็นหัวเขี้ยวนะครับเห็นไหมครับแต่ตัวที่หลักสัญญาณรุ่นนี้จะเป็นเกลียวนะครับเป็นเกลียวในไม่มีนะครับไม่มีขายชุดสำเร็จไม่มีขายต้องเอามาแปลงใส่กับตัวนี้นะครับซึ่งมันเป็นเขี้ยวนะครับผมจะจับต่อนะไม่มีใครถือโทรศัพท์นะทำเองเลยนะครับสมมติว่าเราบิดเข้าไปแล้วนะประกอบเสร็จเชื่อมสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสองตัวนี้ก็จะมาชนกันนะมาต่อกันนี่นะครับนี่ตอนนี้นี่ยังไม่ได้ต่อนะครับอันนี้ต่อแล้วเป็นเขี้ยวแล้วก็เอานะฮะหลักเสาสัญญาณนะครับมาหมุนใส่นะครับหมุนใส่แทนตัวนะครับนี้นะครับมาแทนกันนะครับแต่อุปกรณ์ต่อจะเยอะมากนะฮะเยอะหลายท่อนนะครับก็อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาไปไว้ข้างหน้านะครับตรงนี้ผมกำลังจะทำแท่นใส่ของมันอยู่ครับก็หลังจากเสร็จแล้วนะครับ
เราก็จะเชื่อมสายตัวนี้ครับติดแล้วก็เอาชุดนี้นะไปลงแท่นแต่ตรงเสาเนี่ยเราถอดได้ปกติครับถอดได้หมุนลงมาเลยนะอิสระนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่มีท่อนเดียวอย่างตัวนี้ครับออกมาตัวเดียวแล้วก็เชื่อมสายแล้วบิดเข้าได้เลยนะมันต้องมาต่อครับสองอันนี้ต้องมาต่อกันอีกทำให้ยุ่งยากนะแต่ก็ต้องทำนะครับเพราะว่าของผมนะแหลกจะไม่เปิดนะด้านหลังอันนี้ผมก็กำลังจะครับเจาะแผ่นเหล็กครับซึ่งจะทำเอาไว้นะใส่ไว้ข้างหน้าอย่างนี้ครับเดี๋ยวจะเจาะรูตอนนี้รอไฟฟ้ามาก่อนครับเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้านะครับจะบอกอีกทีครับขอบคุณครับ